วัสดีชาวครีเอเตอร์ค่ะนี่วันนี้นั่งชิงช้าริมหาดนะคะวันนี้มีใจก็ตามมานะคะ หรือว่าจะดีขึ้นมาก็ตามใจนะคะลมแรงมากอากาศดีค่ะอากาศดีวันนี้เปลี่ยนลุคนิดนึงนะพี่น้องมากับลูกดอกค่ะลูกดอกนานๆทีนะคะได้มาปลดปล่อยค่ะพี่น้อง